ตั้งใจคุยกันกับป้าว่าเริ่มจากสิ้นเดือนมิถุนาเป็นต้นไปสิพากันซื้อต้นไม้มาปลูกเดือนละ500-600ลงทุนซื้อต้นไม้มาปลูกแม้จากพี่น้องคือสิไข่ในส่วนต้นไม้ที่เฮาเพาะขยายพันธุ์เองบ่ได้ก็สิแวะมาซื้อไปทยอยปลูกไว้แม้จ้านี่ป้าก็ได้ต้นชมพู่1ต้นจ้ะพี่น้องส่วนแม่บ้านอย่างเราก็ได้ต้นใบมะกรูดจ้ะพี่น้อง2ต้นพุ่นได้ความจริงก็เคยซื้อมาแล้วล่ะจ้ะพี่น้องมันตุยแม้จ้าก็ขอบว่าตะกี้ก็ตั้งคนตั้งไปเฮ็ดงานแม้จ้าปลูกทิ้งไว้ก็ฮดแน่บ่ฮดแน่จ้ะพี่น้องพ่อป้าได้ย้ายมาเฮ็ดงานอยู่บ้านก็โอเคเลยเขาทางนั่งแหละจ้ะพี่น้องปลูกไว้ตัวละให้เพิ่นโหดปลูกมือละนิดมือละหน่อยพี่น้องเมื่อยก็เศร้าไม่แห้งแต่ดีกว่าบ่เอาหยังลงดินเลยจ้ะพี่น้องปลูกไว้ถ้าฮดถ้าใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็คือสิได้กินอยู่แม่อีกอย่างนึงบริเวณขอบสระที่เฮาโจกใหม่ก็ยังแปลนไปหลายอยู่บ่ทันมีต้นหยังเลยจ้ามื้อนี้ป้าก็เลยจัดบักพร้าวน้ำหอมไป5ต้นไปเลยต้นนึงกับใบสีเขียว4ใบพุ่นได้พี่น้องก็ถือว่าแพงอยู่เฮ็ดจังได๋ได้เนาะเฮาเฮ็ดบ่เป็นแม่จำใจจะต้องได้ซื้อเพิ่นละจ้ามากไม่มากไรอันใดที่เฮาขยายพันธุ์เองเพาะพันธุ์เองได้เฮาก็คอยทยอยเพาะทยอยปลูกไปละจ้าพอแต่เลือกต้นไม้ที่เฮาอยากได้แล้วพาพี่น้องมาเที่ยวเบิ่งชมสวนทางนี้ตัวละจ้าร้านเพิ่นก็จัดสะอาดสะอ้านคักพี่น้องต้นไม้อีหยังสมงามปาดไผควรอิ่มทักแบบงามเลยจ้าเขามาร้านต้นไม้ละพี่น้องเอ้ยบ่อยากไปสายเป็นคนที่มักมองอันที่เขียวๆงามๆชะอุ่มตาแม่สดชื่นเอาโลดถ้าเห็นต้นหมอกต้นไม้นี่แม่จ้าเอามากก็คิดฮอดต้นไม้อยู่บ้านอำนาจเจริญจ้าบักหลายคือกันพี่น้องไม้ดงไม้ด่างก็ได้ปลูกทิ้งไว้ตะกี้บ่มีผู้ใดหดกระตุ้ยไปจ้ายุบลงแน่ตุ้ยแน่จ้าพี่น้องส่วนมากไม้ด่างเพิ่นก็จะเป็นหัวถ้าบ่หดเพิ่นก็ยุบลงจ้าถือฝนเพิ่นก็แตกขึ้นมาช่วงนี้เพิ่นก็กำลังสิแตกนอแตกกอละจ้าใบก็กำลังพงเพราะว่าเพิ่นถือฝนแม่จ้าเฮาคนของขึ้นรถแล้วก็โกทูทุ่งนาละจ้าแต่ก่อนสิกลับเฮาก็มาหาแนวไปเติมพลังก่อนจ้าแวะมาซื้อไก่ย่างสักตัวก่อนจ้าพี่น้องคือมีแต่ตัวงามๆตัวใหญ่ๆแต่เบิ่งกันน่ะราคาปานใดราคาใบแดง1ใบกับใบเขียว1ใบละจ้าอาทิตย์ว่างหันก็กินไก่เนาะจ้าพี่น้องแต่มื้อนี้มาซื้อร้านนี้ถือกว่าแต่รสชาติน่ะบ่ทันหูนะจ้าพี่น้อง แต่ก็สะอาดสะอ้านเป็นตะซื้อของเพิ่นที่จ้าพี่น้องก็เลยจัดไป1ไม้ระหว่างที่พ่อค้าซับไก่อยู่กับมารีวิวร้านขายเพิ่นเบิ่งไก่เพิ่นเป็นแต่แซ่บอยู่จ้าพี่น้องอะเสร็จสับเรียบร้อยขึ้นรถปัตตานีป้ากับแม่ขึ้นรถเนี่ยสิห้องสิหาสาวลาวคนสวยกวยๆนี่ก็ต้องแล่นนำจ้าพี่น้องบ่สั่นมีโวยวายจ้าพี่น้อง ถ้าสิฝากย่ายๆก็บ่ได้จ้าพี่น้องย่ายๆไปว่าเตรียมเขาพรรษาย่ายก็ไปทำความสะอาดอยู่วัดจ้าถึงบ้านก็แวะไปเอาบักฮุ้งแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งบักนี่แต่หน่วยน้อยๆจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง ถ้าสิตำไปต้องเอา2หน่วยได้จ้าพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะอยากสิบอกว่าพอดีตำพอดีแซ่บละจ้ามื้อนี้ตำบักฮุ้งเฮาก็จะบ่มีบักเขือเด้อใส่แต่บักนาวนี่ล่ะจ้าพี่น้องบ่ได้มีบักเขือก็ได้ตำออกมาก็สิหน้าตาจังซี่โอเคใส่ได้เลยปลาแดกตอนปลากระดีของคุณยายด้วยจ้าว้ายแนวกินอาญะศิลป์บัดตานีพี่น้อง ลาบหมูตั้งแต่มื้อเช้าป่นกบน้ำจ้าพี่น้องไก่ย่างที่เฮาซื้อมาว่างหันเลยจ้าพี่น้องและก็ขนมจีนส้มตำจ้าสิบอกเลยว่าเขาพากันกินข้าวเบิดพี่น้องพัดต้องรับผิดชอบขอบปุ่นอยู่ในจานนี้เบิดแม่จ้าเพราะว่าป้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิกินข้าวเด้เพิ่นหิวข้าวบ่แม่นยามกินข้าวปุ่นเด้เพิ่นว่าถ้ากินตำข้าวปุ่นจะต้องบ๊ายตัวพี่นางต้องรับผิดชอบข้าวปุ่นนี่แหละจ้าพี่น้องแซ่บขนาดโอ้ยผู้ใดก็มากินซอยนี้ได้จ้าพี่น้องข้าวปุ่นเต็มจานอาญาบักฮุ้งกับแบบแซ่บเลยจ้าพี่น้องถึงสิบ่มีบักเขือเทศก็ได้